วงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมว่ากองกำลังทหารในเขตทหารทางตอนใต้ของรัสเซียซึ่งตั้งอยู่ติดกับยูเครนได้เปิดฉากการซ้อมรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีระยะแรกโดยการฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการออกแบบเพื่อใช้เป็นเครื่องป้องปรามท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างรัสเซียและตะวันตกทั้งนี้รัสเซียต้องการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของรัสเซียในการตอบสนองต่อภัยคุกคามภายนอกต่างๆแถลงการระบุต่อถึงการฝึกซ้อมว่าเป็นการฝึกซ้อมที่เกี่ยวข้องกับการส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้กับกองทหารจากสถานที่จัดเก็บการติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีและการเตรียมการปล่อยขีปนาวุธทางนี้กองทัพจะใช้ระบบ Iskander-M ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถี 9M723-1 หรือขีปนาวุธร่อน 9M728 ได้โดยระบบดังกล่าวสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่มีกำลังยิงระหว่าง 5-50 กิโลตันแถลงการระบุต่อไปว่ากองกำลังเขตทหารภาคใต้จะฝึกปฏิบัติการวางกำลังอย่างลับๆและสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ยังเกี่ยวข้องกับการติดอาวุธนิวเคลียร์ของขีปนาวุธที่ยิงจากทางอากาศอย่างคิวซาดที่มีความเร็วเหนือเสียงที่ล้ำสมัยและขีปนาวุธร่อน KH-32 ที่สามารถบรรทุกหัวรบได้คล้ายกับที่ติดตั้งบนขีปนาวุธอิสคันเดอร์ด้วยทั้งนี้ระหว่างการฝึกซ้อมเครื่องบินรัสเซียจะบินในภารกิจลาดตระเวนโดยติดขีปนาวุธเหล่านี้ไปด้วยแถลงการยังระบุถึงวัตถุประสงค์ว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่การรักษาความพร้อมรบของบุคลากรและอุปกรณ์ของหน่วยอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์โดยกองกำลังรัสเซียควรเตรียมความพร้อมที่จะประกันอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศอย่างไม่มีเงื่อนไขท่ามกลางคำแถลงที่ยั่วยุและคำขู่ของฝ่ายตะวันตกทั้งนี้รัสเซียได้ประกาศการฝึกซ้อมมาตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมซึ่งถือเป็นการยกระดับครั้งใหม่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับความขัดแย้งในยูเครนโดยที่ไม่มีการระบุพื้นที่ฝึกซ้อมอย่างชัดเจนและไม่มีการบอกว่าการฝึกซ้อมรบจะใช้เวลานานเท่าใดขณะเดียวกันทางด้านนักวิเคราะห์นิวเคลียร์ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการออกแบบให้เป็นสัญญาณเตือนโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกรุกล้ำเข้าสู่สงครามในยูเครนอย่างล่วงลึกมากยิ่งขึ้นซึ่งขณะนี้ประเทศตะวันตกได้จัดหาอาวุธและหน่วยข่าวกรองแก่ยูเครนแต่ยังงดเว้นการส่งทหารเข้าเสริมทัพอยู่นอกจากนี้ตามทฤษฎีแล้วการใช้อาวุธดังกล่าวอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาติตะวันตกได้โดยไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบเลยด้วยนอกจากนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังออกแถลงการเรื่องการยึดหมู่บ้านวิโลโกริฟกาซึ่งมีประชากรราว 800 คนตามสถิติก่อนเกิดสงครามและเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์สำหรับยูเครนเนื่องจากกองทัพยูเครนเคยยึดหมู่บ้านแห่งนี้ที่อยู่ใกล้กับเมืองดูฮานเมืองเอกของภูมิภาคดูฮานส์ทางตะวันออกของยูเครนกลับคืนมาได้เมื่อปี 2565 ขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียยังรุกคืบอย่างหนักในภูมิภาคคาคิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนอย่างต่อเนื่องหลังเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ซึ่งปูตินกล่าวว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากความผิดพลาดของยูเครนเองที่ยังคงยิงปืนใหญ่มาจากทางภูมิภาคเบลโกรัดในภาคตะวันตกของรัสเซียส่วนสถานการณ์ในชาชิฟยาทิศทางบักมุดกองกำลังรัสเซียสามารถรุกคืบเข้าใกล้เขตย่อยของชาชิฟยาโดยคราวนี้เข้าควบคุมพื้นที่ป่าได้มากขึ้นและกระชับพื้นที่ก่อนการบุกเข้ายึดในเขตย่อยซึ่งอยู่ฝั่งขวาของลำคลองดมิทรี เมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทาสของทางการถึงสถานภาพของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่หมดวาระในสัปดาห์นี้แต่ยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ว่าเซเลนสกี้ในฐานะประธานาธิบดียังคงมีความชอบธรรมหรือไม่ได้มีความสำคัญอะไรสำหรับมอสโกและจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะสำหรับรัสเซียแล้วเซเลนสกี้เป็นผู้นำของระบอบการเมืองศัตรูและผู้นำของประเทศที่กำลังทำสงครามกันถือว่าเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบทำเสมอเมดเวเดฟซึ่งนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีรัสเซียในช่วงปี 2551 ถึง 2555 เรียกเซเลนสกี้ว่าอาชญากรสงครามที่ควรจับตัวเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมหรือชำระความในฐานะผู้ก่อการร้ายจากอาชญากรรมต่อชาวรัสเซียและยูเครนทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยรัสเซียได้ขึ้นบัญชีเซเลนสกี้เป็นบุคคลที่ทางการต้องการตัวก่อนหน้านี้ยังไม่มีรายละเอียดว่าเขาก่ออาชญากรรมอะไรไว้
โดยอำนาจตามรัฐธรรมนูญของประธานาธิบดียูเครนคนปัจจุบันจะหมดอายุลงวันที่ 20 พฤษภาคม แต่การเลือกตั้งเดิมที่จะต้องจัดขึ้นในเดือนมีนาคมแต่ถูกเลื่อนออกไปภายใต้กฎอัยการศึกเซเลนสกี้ล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพิ่งประกาศขยายเวลาการใช้กฎอัยการศึกออกไปอีก 90 วันประกาศเมื่อธันวาคมปีที่แล้วว่าจะไม่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือสสตราบใดที่กฎอัยการศึกยังมีผลบังคับใช้เมดเวเดฟระบุว่าเมื่อไม่มีการเลือกตั้งก็เท่ากับว่าเซเลนสกี้ยึดอำนาจในประเทศขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะเยือนจีนอย่างเป็นทางการประธานาธิบดีปูตินก็ได้ยกประเด็นความชอบธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งยูเครนของเซเลนสกี้ว่าเป็นสิ่งที่ระบบการเมืองและกฎหมายของยูเครนต้องแก้ไขเป็นอันดับแรกเพราะหากต้องลงนามในเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งประธานาธิบดีปูตินจะร่วมลงนามกับบุคคลและองค์กรที่มีความชอบธรรมทางกฎหมายเท่านั้นตามความหมายของปูตินขณะนี้เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนไม่อาจอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้เพราะเขาได้สิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งตามกฎหมายแล้วและไม่มีกฎหมายฉบับใดของยูเครนรองรับการดำรงตำแหน่งของเขาอีกต่อไปที่ผ่านมามีรายงานว่าเซเลนสกี้รอดความพยายามลอบสังหารหลายครั้งล่าสุดในเดือนนี้สำนักงานความมั่นคงยูเครนอ้างว่าได้ทลายเครือข่ายสายลับ FSB หรือหน่วยความมั่นคงสหพันธรัฐรัสเซียขณะวางแผนลอบสังหารเซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนในยูเครนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ